ผ่านหัวข่าววันนี้ราคาน้ำมันวันนี้ 16 พฤษภาคม 2563 อัปเดตราคาน้ำมันทุกปั๊มทั่วประเทศมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bobby Channel มี 2 ช่องทางการติดตามรับชม Bobby Channel YouTube Bobby Channel Fanpage ครับทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่านกับสวัสดีครับสวัสดีผม Bobby Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Bobby Channel ด้วยนะครับ